มึงดูนะมาบาทเดียวแบบคือมีคนเห็ดเอานี่ลงนะทางพอบ้านมันไม่บวงคือบวงทักทายสบายดีและสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมวันนี้เฮาสิไปหาเลาะปลาได้วันนี้เลาะเบิ่งปลาแถวนี้ทางนายพานเพิ่นพาไปวันนี้ไปทั้งหมดนี่7 คนทีมงานเข้าไปหมดได้ไม่แถวนี้นะที่เห็นนี่ส่วนล่าก็มีแต่ไม้แปลกไม้แนวอื่นบ่มีก็มีน้อยแถวนี้นะงามเลยแถวนี้เลยไม้แปลกว่ามีแต่ไม้สูงๆแล้วมันบ่มีคนมาตัดมันได้บ่มีใครมาตัดได้แถวนี้ไม้แปลกเนี้ยเป็นเพื่อนเห็นยังไงมันก็ได้ฮะแล้วเป็นฟ้าเฮือนได้รอกใหม่นี่นะแถวนี้นะก็มีห้อยหมูปลาลมพัดใบมันจะคือเสียงฝนมาได้ เห็ดอันนี้เห็ดผึ่งได้นี่เห็ดผึ่งอันนี้เผาไว้เลยเผาละเห็นบ่เห็ดนะเห็ดละเห็ดผึ่งแค่นี้มีแต่เห็ดอันนี้ออกหลายเลยแต่เห็ดอีกยังทางพอบาทลงทางแหละมาบ่ท่านมูมันกับออกมาหากินแถวนี้จะมูได้ออกกลางคืนในห้องยังเขาได้ยิงมือสาวเฮาในมือสาวในพานเฮากับพรอันน่ะบ่พาน2 โตเนาะแต่บ่ได้มันนะเป็นพออยู่เทิงนี่เป็นพาน2 โตอยู่นี่ก็มีหมูแม่โบกอยู่นี่คนอันมาอันกินน้ำอยู่นี่พูดเลยมานอนนี้อันนี้มันห้อยนี่มันห้อยผ้าได้หนอนมันห้อยมือมันผ้าทางมันมาลงมาตลอดได้หมูแถวนี้ห้อยมันนะแสดงว่าหมูนี่ลายอยู่แถวนี้นะมีแต่ธงหญ้าและมันมีหมูมีฟ้านลายและมีกระต่ายพร้อมเพราะมันมีหญ้าลายแถวนี้เวลาหมูดุดมันยานเวลาหมูยานเป็นไงไขมันรุดแล้วพอเขาขึ้นมาแล้วนี่ก็แนมไปกับเห็นเลยได้น้ำเขื่อนนะครูเขาขึ้นมาในกระสูงเติบเลยทั้งทีมงานเขาก็งานตีนอาเลยหอยนี่ขายมันบาดเจ็บเป็นให้บลอดละเฮาจริงๆเฮาคิดว่าเฮาสิขึ้นมาแต่หอดนี่ซื่อเมื่อยแล้วกะบ่ไหวแหละนี่เมืองคักแล้วขึ้นมาหอดนี้ก้าวสิหล่อ5 เฮ็ดแล้วก็เมื่อกะสิบ่ไปต่อบ่นี่โอ้ขึ้นมานี่เห็นคักเลยเขื่อนกะทางหน้าเขื่อนกะได้หลายเสาไฟนะคอยคิดว่าอยู่แถบนี้นะคันแบบมาหาการหาเยื่องเวลากลางคืนนี่น่าจะพอง่ายอยู่เลยประเภทสัตว์ป่าเป็นหมูเป็นฟ้านแบบนี้นะเพราะว่ามันแป้น
เขาย่างไปทางใดกันถ้ามันมีแท่นี้กันอาจจะเห็นเยื่องก็มีได้ครับว่าฟ้านเยื่องกว้างก็มีแต่สางบ่มีสางเสือน่ะมีครับว่าถามเจ้าถิ่นเขาได้นะหมูนะมันมักมาแบบโบกแบบนี้มันการสิเที่ยวมาแม่แบบนี้ตลอดได้แต่มันสิห่างมากในห้อยมันมานะมีห้อยเก่าห้อยใหม่ขึ้นมานี่ก็สีสุดผู้เลยได้โอ้สุดละว้าโตอลังการขนาดเลยแล้วเห็นหนามันเซ่ยังน้ำเซ่ยังเซ่กองบ่ สายหนังเซกอง เฮือนแท้นี่มีแต่เฮือนลังหน่อยๆเนาะ ก็น้อยแล้วก็เนี่ยมันเนาะโอเค ว้าโต ทิ้งมาเอาพี่มา โทรศัพท์บ่ได้เอามาเว้ย โอ้ขันตกลงไปนี่เถอะขึ้นยากอยู่ได้ แค่ข่อยมันเบิด เอา ฝากนะมีเมฆตามหัวผู้ ก็เอา แหละทางทีมงานเท่ากับซื้อเมื่อก่อนบัดนี้ เมื่อก่อน4 คน ผู้ทางเมื่อนั่นติดอีกลงคนก่อน ลงก่อนไปเลย ส่วนเท่า3 คนพากันอัปโหลดวิดีโอก่อนนะ คุณไก่เขาไม่ลง อยู่นี่นะวิวงาม เป็นราคาเฮือนฟังนะเป็นบ้านหนึ่งเฮือนลายหลังคาอยู่อยู่นี่นะมีกล้วยตูนมันเสียงมันกัดหน่อใหม่อยู่นะบางใดนี่เสียงกัดกอดอยู่กล้วยใหญ่เลยได้ตอนนี้ก็คือฝนจะตกนี่นะเบิ่งกันเสียงฝาดังอยู่เอาขึ้นมานี่ก็มาอัปโหลดวิดีโอแต่ก็ว่าโหลดซ่าจักสิลงได้หรือบ่เข้ามานี่นะแท่นี้เขาว่าน่าจะเป็นลูกระเบิดเลยลงนี่ถึงลูกระเบิดมันเลยเป็นคุมแบบนี้ก็คิดว่าได้คนมาคุดก็คือซิโบแมนเพราะว่าแถวนี้ระเบิดลายเลยนั่งอยู่ได้ยินเสียงหมูป่ากับเสียงไก่ป่าเสียดายนะว่ามีเครื่องมือลิงลายเลยเลยหมูเนี่ยมันไปน้ำลิงเพราะว่าได้ยินเสียงหมูอะไรเสียงลิงบ่หูว่าหมูมันไปได้นะบางได้นี่มันถือกึ่นซุ่มเฮานั่งอยู่หันแต่มันแหลนได้ยินเสียงมันห่องกึกไปโหลดหมูน่ะเสียง2 โตหมูนะแต่พอนำมาเบิ่งเห็นแต่ลิงแสดงว่าสัตว์ป่าแถวนี้นะลายว่าได้ยินเสียงหมูแต่ว่าอยากไปเบิ่งซื่อๆนะบริมีอย่างดอกจะไปเบิ่งให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันแต่ว่าไปบ่เห็นมันนำหมูนะจากมันไปทางใดทางพ่อบ้านก็ยังขายอยู่กับเบ้าไก่นะนั่งอัปโหลดวิดีโออยู่กับเบ้าไก่ดังไฟที่แมนหมูนะมันถึกกึนควันไฟฮะนี่แหละมันแลน
ตอนนี้ก็อากาศเริ่มหนาวเลยได้นะเสียงลิงนะมาหอดทีเลยเสียงห้องอยู่จะคือใส่ในกระโตมันเป็นได้ยินแต่เสียงเสือลายได้ปูแล้วฝนกับมาได้ปะนี่ปู คนก็มาแล้วบัด มาสีสันเป็นตะหยานโหลดฝนกะขึ้นมาอยู่เทิงภูสูงนี่นะโอ้เป็นควันอันนั้นมาแล้วเขาก็อัปโหลดวิดีโอแล้วพอดีนะแล้วเขาก็ซื้อเมื่อบอลบัดนี้แล้วบัดนี้แล้วเลยเขาก็ซื้อเมื่อนะบัดนี้ฝนกับมาเลยผู้เป็นอันนั้นเลยแบบบังเลยหัวผู้ขางนะบัดนี้ได้พอบาทแล้วบอเอาตัวเข้าตัว3ตัวมาแล้วบ่แล้วคอยจะว่าคอยต้องทามเจ้าได้สายสัน นะทุกคนมันคอยปกคุ้มเขามาเลยบัดนี้หมอกนะจังหน่อยมันก็คือสิฮอดฮาบอลเฮาอยู่นี่แหละจังหน่อยก็คือสิมาฮอดบอลเฮาอยู่นะเฮาก็เลยฝ่าเมื่อบัดนี้ไปหมอกมาเลยหมอกมาในบุเห็นหอดทางโอเคเนี่ยนะเราก็ลงไปที่พักหน้าที่พักข้างหน้าเชิงควันนะเห็นบ่ควันไฟเนี่ยไปในเขื่อนอ่ะนะคำเลยเด้นะทุกคนฝนกะตามมาอยู่จากฝนจะหมอควันวังได้ในเบิงนะแบบมันบังมืดเลยบ่เห็นเลยเบิงเสือหมอควันส่วนลายฝนกับมีบางเบิงได้นะมีควันมาแล้วบัดนี้เป็นควันหมอกว่าแล้วควันหมอกนี่มาบาดเดียวเลยคิดว่าฝนนะโบแมนฝนไหนมันเป็นควันแบบนี้แหละนี่มันอู่มาแบบนี้มาบาดเดียวเลยเห็นนะควันหมอกมันมานะกูจักมาแต่ไซโบจักกู จักมาแต่ไซอยู่ๆมาบาดเดียวเลยได้ควันนี่อันนี้แหละที่เข้าเบิงใกล้ๆแล้วว่าเป็นเมฆนะไม่ลำนี่ใหญ่เลยไม่แปลกตัวมืดสิบุเห็นทางเลยได้ป่ะนี่ถ้าเบิ่งเด้อนี่ตัวหนานี่ควันอูกมาเลยควันหมอกนี่แหละมันมาบาดเดียวคล้ายๆพายุว่าเลยกะมึงดูนะมาบาดเดียวแบบคือมีคนเห็ดเอานี่หนาวเลยมาเลยกะเอาแนมใกล้ๆนี่สิเห็นว่าแบบว่าเป็นก้อนเมฆประเภทนี้แต่ถ้ามาแนมได้นี่มันก็เป็นแบบมั่วๆอะไรเสียงนกกระหองแซ่วเป็นครั้งแรกนะที่เคยเห็นแบบนี้
ขาไปคือว่าต้นบริใหญ่บ่ได้ไม่แปลกอะถ้ามาในใหญ่ละ สร้างเลย มาผิดทางเนาะฝนแล้วบัดนี้เถอะของแท้แล้วบัดนี้ฝนมาละเป็นน้ำนะเป็นละงอกก็มีโอ้ย เอามาชื่อทางก็ทางมีกองมงกองใจนะ ลงทางเหรอฮะลงทางมาซะจนคอยจื้อได้นะเพราะว่าคอยเห็นน้องนี่คอยลงไปเบิ่งแหละเมื่อวานนี่ ชื่อทางก็นะทางก็หา พากันลงทางนะเพราะว่าปบฝนแล้วก็ลงทางพอฝนตกกับพากันแลนบูทางใดเป็นทางใดลงทางไปนะไปไกลเด้อลงทางกะแต่บอลอยู่นะอยู่พี่บอกไก่พาลงบอกอยู่ว่าน้ำห้วยลงผัดยังพากันหลีกห้วยแล้วก็ไปผูกไปไกลเลยฮะมาหอดบอลมาดิทีมงานเขาดังไฟควันกลุ่มๆอยู่โยทางมองทางควันไฟสิเห็นก็5 โมงเลยเดี๋ยวนี้คนมาคราวเดียวหนึ่งนะเห็ดเฮาลงทางแล้วก็อย่าตกบัดนี้พอเฮาหูจักทางมาแล้วก็เป็นอย่างไรได้ป้าบ่ได้ได้เนื่องได้ได้เนื่องแต่ไม่ดีแล้ว ป้าบ่ขึ้นบ่ บริษัทแต่เฮาไปถือฮะ บริษัท มาหอดเท่ากับเห็ดกินบัดนี้มันติดงานกับพากันเตรียมบอลอยู่บนเจ้านะเพราะว่าคำเลย นี่ไงที่จะนอนทั้งคางที่ นะคือมาหอดกับทั้งทีมงานเท่ากับเขาจัดบอลอยู่บนเจ้าอยู่เพราะว่าฝนตกแต่ว่าเฮาบ่มีของกินตอนนี้ต้องไปหาไหลเอาปลาก่อนจังไหนจังหน่อยนะปลามีอยู่ประมาณ5-6 โตนี่แหละเดี๋ยวนี้คิดว่ามันบ่พอกินนะก็เลยมองไปไหลเบิ่งก่อนแต่จักสิได้หรือบ่นะเอาสิมาไหลอยู่มองเก่านี่แหละเพราะว่าอาศัยว่าปลามันขึ้นมาลินน้ำนี่เฮาไหลเอาพอกลางแล้วก็มีถึงอยู่ตัวหนึ่งอาศัยไหลเอาอยู่นี่แหละตามเลยตามมองเลยตามเลยว่าปลามันขึ้นมาลินน้ำอยู่นี่นะเอากะอาศัยกินข้าวปลาเละมานี่นะถือปลาโตเลยเอากลางแหล่เลยกะเอากลางแหล่เลยไหลเลยสิหือเลยนะมองนี่เพราะว่าใส่ปลาไว้บ่ได้ฝนตกในน้ำมันแห้งอยู่นี่นะมองเลยนะเฮ้ยน้องทรายมานำห่วงเลยอาศัยพอได้กินปลานี่แหละนี่ได้อาบน้ำบ่ รอแล้วเอามา เดี๋ยวมาใส่ปลาอ่ะบัดนี้เอาอันน้ำมาให้ใส่แต่บริใส่ดอกเพราะว่าสิหือมองนี่เลยใส่ถือกลายพอได้กินอยู่นี่บาทเดียวพอหาเห็ดอยู่เห็ดกินทางบ่อไก่ต้มปลาที่เรือน่ะไหวอยู่ปลากะบดได้หลายปานใดดอกประมาณ6-7 โตนี่บ่ปลา ไปมีอย่างเนี้ย มีปลา
ไปติดได้แล้วเนาะ ยกคนมานต้มเอาเลยได้มันอาศัยได้กินง่ายเนี่ย กินข้าว เพ นี่ ราะว่าหิวข้าวแห้งเลย ข้าวมันไม่ได้กินเลย อันนี้บอกไก่กำลังตำแจวน้ำน้อยโพตี้ไก่อันนี้ เดี๋ยวทำเฉย ทีก็บ่ได้ใส่ ใส่นะ แล้วมาถือกี่คอยสิว่าเด่น คนใหม่อีกแล้ววันนี้ บันมานะพี่นะเขาเห็นฮอตกองไฟอยู่โต๊ะมา ระวังได้เห็นตีนให้ กินข้าวต้มปลาบัดนี้ บวงมีบ่เห็นขนาด ดิอิสอะบวงใส่ ข้าวหม้อเดียวนะ มันจะมีอ่ะ หลัง เมื่อละ ประทัน หน้าสดน้ำกันนี่ กระเป๋ากับชุกออกง่ายอยู่นะ ต้มปลามันต้มเอาว่าอาศัยกินไว้ ไม่เย็นเหมือนกระเป๋า บวงไม่ถึงบวง คุ้มเถื่อน กระเปลี่ยนกันโซด นี่นะสมมติอันนี้เด้อนี่เป็นเดียบเอาได้ใช่ไหมเดี๋ยวเอาเฮ็ดตอนได้สมมตินี่มีกินมีบวงกิน กระเปลี่ยนกันโซด จังปุ้ง ผู้หนึ่งสดกับผู้หนึ่งว่าง ให้ตายสิเราเป็นอย่างนี้ อ่ะบวงก็ไม่ครบกันอยู่ จะมาหาไปไหน บวงว่านี่เรือ เนื้อขี้ข้านไทยยังกับบริมี กินข้าวฝนตกนะ ให้อยู่ในลง ทางพ่อบ้านว่าไม่บวง นี่คือบวงนี่กินไปกินมาก็อร่อยเป็นแล้วบ่ได้เห็น เวียดนามเนี่ยหลังขึ้นมาเลย หลังขึ้นมาเอาไว้ใช่ เฮ้ยหลังขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยนี่ จะโตก็กินก่อนนะ บ่แม่นว่าใส่บวงเห็ดกิน สั่งยังถามประกัน เฮ้ย กิน กินค่ะ ประกันกินประกัน พี่ ไม่ กิน จริงๆอันไม่ใช่บวงมาตัก อืม กินข้าวนะ กินข้าวกับบวงกันใหญ่ๆนะอันเดียวนะ ก็คือเอ๊ะที่ชุก ฮะเดี๋ยวเพิ่มพวก บวง ไม่มีบวงไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับพวกเราพวกเราสายแดกขอให้มีปลากิน เด่นอันนั้นนำเด่น กินข้าวตากฝนหิวข้าว เอามาได้ไหมมาล้างบ่ มา กูล้างบ่ สัมผัสความทุกข์มื้อนี้กินข้าวตากฝนแบบไปเฮ็ดงานกับสิเฮ็ดแล้วนี่ อยากมาถูกอีก จะมาถูกยิงบ่ ทุกแบบนี้คือสิมวนเพราะว่า หมวนจ้ะ บัดนี้เราก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะสิพากันนอนทางทีมงานเขาแต่ละคนก็พ่อบ้าน เนี่ยนี่เรื่องเขาอยู่นี่อย่าถามเรื่องนั้นนะเบิ้งเอาหมูในข้อเลยพ่ออย่าถาม พากันเขามาอยู่ส่วนในพะย่างนะพอฝนตก อยู่ในเต็นท์นะ3 คนวะ 3แล้วห้องหมอนี่นอนอยู่นี่นี่บทซีเรียสนะในการนอนนะบทเขาได้ทุกสถานการณ์ แหละคลิปนี้เขาก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แหละขอขอบใจที่ติดตามนะครับส้มคลิปหน้าพอกันใหม่